สวัสดีครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ The Verge Decoded ถอดรหัสธรรมบทกว่า 2,500 ปีที่ผ่านมาท่ามกลางความเชื่อและปรัชญานับพันที่เกิดขึ้น และดับไปในประวัติศาสตร์ มีคัมภีร์เพียงไม่กี่เล่มที่ยังคงยืนหยัด และใช้แก้ปัญหาให้มนุษย์ยุคดิจิทัลได้อย่างแม่นยำหนึ่งในนั้นคือพระธรรมบท The Dhammapada พระธรรมบทไม่ใช่แค่บทสวดทางศาสนาครับแต่คือสถาปัตยกรรมทางความคิดที่พระพุทธองค์ทรงออกแบบมาเพื่อยกระดับศักยภาพมนุษย์ Human Optimizationทรงใช้ถ้อยคำที่สั้นกระชับแต่สามารถฝ่าตัดลงไปถึงรากเหง้าของพฤติกรรมเราได้อย่างน่าทึ่งในตอนที่แล้วเราได้เห็นภาพความล่มสลายในยมกวาดบทที่ 7ที่ชี้ให้เห็นว่าการตามใจปากการเสพติดความสบายและการปล่อยตัวตามสัญชาตญาณจะทำให้โครงสร้างชีวิตเราเปราะบางเหมือนต้นไม้อ่อนแอที่แค่ลมพัดเบาๆก็พร้อมจะโค่นล้มคำถามที่ตามมาคือแล้วเราจะพลิกเกมนี้ได้อย่างไรทำอย่างไรเราจึงจะสร้างระบบภูมิคุ้มกันทางจิตใจ mental resilienceที่แข็งแกร่งพอจะต้านทานพายุแห่งความเครียดความเย้ายวนและความท้าทายในโลกปัจจุบันที่กระหน่ำเข้ามาทุกวินาทีได้คำตอบทั้งหมดถูกสลักไว้ในยมวรรคบทที่ 8 ครับนี่คือคาถาที่เป็นสมการของผู้ชนะพระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบจิตใจที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างถูกต้องว่าเป็นเสมือนเสลังวะปัปปตังหรือภูเขาหินตันภูเขาศิลาล้วนที่ไม่มีรอยร้าวไม่มีโพรงให้ลมพัดผ่านต่อให้พายุพัดกระหน่ำมาจากทั้ง4ทิศก็ไม่อาจทำให้ภูเขานี้สั่นคลอนได้แม้แต่มิลลิเมตรเดียวภูเขาหินตันในสมองของเราสร้างขึ้นมาได้อย่างไรและเสาหลัก5ประการที่พระพุทธองค์ทรงซ่อนไว้ในรากศัพท์ภาษาบาลีสอดคล้องกับหลักประสาทวิทยา Neuroscience ว่าด้วยการสร้างความทรหดคริสอย่างไรวันนี้เรามาถอดรหัสเพื่อสร้างจิตใจที่ไม่มีวันแตกหักไปพร้อมๆกันครับเป็นบทเกริ่นนำที่เห็นภาพความต่างระหว่างต้นไม้อ่อนแอและภูเขาหินตันได้ชัดเจนมากเลยค่ะครับผมสวัสดีครับทุกท่านอยากเป็นทางการนะครับต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกแหล่งข้อมูลหรือ Deep Dive ของเราในวันนี้ครับวันนี้ภารกิจของเราคือการชำแหละสมการการสร้างระบบปฏิบัติการทางจิตที่แข็งแกร่งที่สุดครับโดยเรามีแหล่งข้อมูลตั้งต้นเนี่ยเป็นรายงานวิจัยเชิงลึกเลยที่เขาวิเคราะห์พระคาถาธรรมบทบทนี้ผ่านเลนส์ของนิรุกติศาสตร์ภาษาบาลีจิตวิทยาพฤติกรรมศาสตร์และก็ประสาทวิทยาศาสตร์ครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกแหล่งข้อมูลของเรานะคะข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์กันในวันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆตรงที่มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวอักษรโบราณไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะคือมันไม่ใช่แค่ปรัชญาเชิงนามธรรมแล้วนะคะแต่รายงานวิจัยชี้เห็นว่านี่คือคู่มือการทำ neuroplasticity หรือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานของสมองมนุษย์ที่ถูกเขียนขึ้นมาเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนเลยค่ะโอ้โหคู่มือการทำ neuroplasticity เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะลงลึกไปถึงกลไกทางสมองพวกนั้นผมอยากให้เราย้อนกลับไปดูบริบทแวดล้อมหรือว่า origin story ของคาถาบทนี้เป็นก่อนดีไหมครับดีเลยค่ะคือในอรรถกถาได้บันทึกไว้ว่าต้นเรื่องมาจากพระมหากาลเถระซึ่งท่านเป็นพี่ชายของพระจุลกาลที่เป็นตัวแทนของต้นไม้อ่อนแอที่เราคุยกันไปในตอนที่แล้วนะครับอยากรู้ว่าทำไมเรื่องราวของสองพี่น้องคู่นี้ถึงมีความสำคัญระดับที่รายงานวิจัยยกมาเป็นกรณีศึกษาได้อะครับคือถ้าเรามองภาพรวมนะคะสองพี่น้องนี้เปรียบเหมือนตัวแทนของการทดลองทางจิตวิทยาที่มีตัวแปรควบคุมชัดเจนเลยค่ะเหมือนแบ่งกลุ่มทดลองเลยใช่ค่ะอย่างพระจุลกาลเนี่ยท่านเลือกที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยปล่อยให้จิตใจหวนรำลึกถึงความสุขสบายแล้วก็อดีตภรรยาผลลัพธ์ก็คือแพ้ต่อสิ่งเราแล้วก็ลาสิกขาไปค่ะแต่พระมหาการท่านเลือกวิธีที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะยังไงครับท่านเลือกใช้ป่าช้าเป็นห้องปฏิบัติการทางจิตวิทยาค่ะโดยการไปทำอสุภกรรมฐานหรือก็คือการเฝ้าดูซากศพที่กำลังเน่าเปื่อยในแต่ละระยะเลยเพื่อรื้อถอนสัญชาตญาณความติดใจในสุนทรียภาพทางร่างกายค่ะเดี๋ยวนะครับคือการเอาตัวเองไปนั่งดูซากศพในป่าช้าเนี่ยในมุมของการพัฒนาศักยภาพมนุษย์เนี่ยมันไม่ดูเป็นการทรมานตัวเองหรือว่าดูสุดโต่งเกินไปหน่อยเหรอครับทำไมต้องใช้วิธีที่รุนแรงต่อความรู้สึกขนาดนั้นด้วยในเมื่อเราแค่แบบนั่งหลับตาทำสมาธิก็น่าจะได้ผลเหมือนกันหรือเปล่าครับเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากค่ะและน่าสนใจมากด้วยเหตุผลที่ต้องใช้สภาพแวดล้อมที่รุนแรงเบอร์นั้นนะคะเป็นเพราะว่าสมองมนุษย์เราเนี่ยถูกวิวัฒนาการมาให้เสพติดความสบายและดึงดูดเข้าหาสุนทรียภาพค่ะ
อ่ะฮะ โครงสร้างประสาทของเรามันฝังรากลึกมากๆ การจะเกิด neuroplasticity หรือสร้างเส้นทางประสาทสายใหม่ที่แข็งแรงพอจะต้านทานแรงขับทางชีวภาพได้เนี่ย มันต้องการความขัดแย้งเชิงประจักษ์ที่รุนแรงพอค่ะ อ๋อ คือต้องช็อกระบบว่างั้นเถอะ ใช่เลยค่ะ การที่ท่านไปนั่งดูความเสื่อมสลายของร่างกายแบบตรงไปตรงมา มันคือการบังคับให้สมองรับรู้ความจริงที่ขัดแย้งกับมายาคติเดิมอย่างสิ้นเชิง จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย อดีตภรรยาทั้ง 8 คนพยายามมาใช้กำลังบังคับให้ท่านสึก เหมือนที่ทำกับพระจุลกาเลยนะคะ แล้วท่านยังไงครับ ปรากฏว่าจิตของท่านไม่เกิดการตอบสนองต่อสิ่งเราเหล่านั้นอีกต่อไปแล้วค่ะ ในแหล่งข้อมูลเล่าว่าท่านแสดงปาฏิหาริย์เหาะขึ้นสู่อากาศ หลุดพ้นจากแรงดึงดูดทางโลกอย่างสมบูรณ์เลย ซึ่งพระพุทธองค์ทรงเรียกจิตที่ผ่านการฝึกฝนระดับนี้ว่า แข็งแกร่งดั่งภูเขาหินตัน ที่พายุหรือมารไม่อาจทำลายได้ค่ะ ครับ ซึ่งคำว่ามาในที่นี้เนี่ย อ๋อ มาในที่นี้รายงานวิจัยระบุชัดเจนนะคะ ว่าไม่ได้หมายถึงปีศาจมีเขาอะไรแบบนั้น แต่คือกิเลสมารหรือสภาวะความโลภความโกรธความหลงภายในระบบประสาทของเราเองนี่แหละค่ะ เคลียร์มากครับ เป็นการแฮ็กสมองด้วยการป้อนข้อมูลดิบที่ส่งพลังที่สุดเข้าไป งั้นเพื่อให้พวกเราได้เห็นพิมพ์เขียวของสถาปัตยกรรมทางความคิดนี้ ผมขออนุญาตหยิบยกโครงสร้างคาถาภาษาบาลีบทนี้ ขึ้นมาอ่านให้ทุกท่านฟังแบบชัดๆเลยนะครับ เจอเลยค่ะ อสุภานุปสิงวิหรันตัง อินทิริเยสุสุสังวุตตัง โภชนำหิจมัตตังยุง สัตถังอารัตถวีริยัง ตังเวนัปปสหติมาโร วาโตเสลังวปัปปตัง สำหรับความหมายที่ถอดรหัสออกมาแล้วก็คือ ผู้พิจารณาเห็นความไม่งาม สำรวมอินทรีย์ รู้จักประมาณในอาหาร มีศรัทธาและความเพียร มารย่นรังควานไม่ได้ เหมือนพายุไม่อาจพัดภูเขาหินให้สั่นสะเทือนได้ค่ะ จากคำแปลนี้เราจะเห็นองค์ประกอบที่เป็นเหมือนอิฐแต่ละก้อน ในการสร้างภูเขาหินตัน ซึ่งในรายงานระบุว่าเป็นเสาหลัก 5 ประการ ลองมาเริ่มเจาะลึกที่เสาหลักแรกกันเลยครับ อสุภานุปสิงวิหรันตัม หรือการพิจารณาเห็นความไม่งาม ถ้าเราไม่ได้ไปนั่งในป่าช้าแบบพระมหาการ ในมุมของจิตวิทยาและประสาทวิทยาสมัยใหม่ กระบวนการนี้มันทำงานยังไงในหัวเราครับ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำว่าอสุภะนะคะ มันเชื่อมโยงกับหลักจิตวิทยาที่เรียกว่า cognitive reappraisal หรือกระบวนการปรับโครงสร้างการรับรู้ค่ะ cognitive reappraisal ใช่ค่ะ คือธรรมชาติของสมองเราเนี่ย เวลามองเห็นสิ่งเร้า เช่น ขนมหวาน หรือว่าสินค้าหรูหรา สมองส่วนให้รางวัลจะรีบประทับตรามูลค่าให้กับสิ่งนั้นทันที เพื่อกระตุ้นให้เราอยากได้ การพิจารณาความไม่งาม จึงไม่ใช่การสั่งให้ตัวเองเกลียดชังโลกนะคะ แต่มันคือการทำ devaluing incentive salience หรือก็คือการจงใจริบมูลค่าของสิ่งเรานั้นคืนมาค่ะ อ๋อ แต่ถ้าเราพยายามมองข้ามความสวยงามของเค้กที่อยู่ตรงหน้า หรือพยายามมองเบื้องหลังโฆษณาตลอดเวลา มันจะไม่ทำให้ชีวิตเราจืดชืดหรืองดความสุนทรีในชีวิตไปเลยเหรอครับ เส้นแบ่งระหว่างการสลายความอยาก กับภาวะหมดอะไรตายอยากมันอยู่ตรงไหนในมุมของสมองครับ จุดนี้ล่ะค่ะที่หลายคนมักจะเข้าใจผิด ข้อมูลในรายงานวิจัยชี้ให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมาก คือภาวะหมดอะไรตายอยากหรือที่เรียกว่าแอนฮีโดเนียมันคือการที่สมองผลิตสารแห่งความสุขไม่ได้เลย ครับ แต่กระบวนการอสุภะนี้มันเป็นการทำงานของสมองส่วนหน้า ที่ส่งสัญญาณไปลดระดับโดปามีนในเส้นทางมีโซลิมบิก โดยเฉพาะที่ ventral striatum ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการความอยากค่ะ และที่สำคัญนะคะ สมองส่วนอินซูล่าซึ่งปกติรับหน้าที่ประมวลผลความรู้สึกรังเกียจหรือขยะแขยง จะเกิดการยกระดับการทำงานไปสู่สภาวะที่เรียกว่า วิราคะ หรือความคลายกำหนัดทางปัญญาค่ะ วิราคะมันต่างจากความขยะแขยงยังไงครับ หมายความว่าคุณยังรับรู้ว่าเค้กชิ้นนี้ตกแต่งมาสวยงามตามความจริงทางกายภาพค่ะ แต่คุณจะไม่มีความทุรนทุรายที่จะต้องครอบครองมัน สภาวะนี้ให้อิสระทางจิตใจไม่ใช่ความหดหู่เลยค่ะ โอ้โห นี่คือการทำ deconstruct the craving ที่แท้จริงเลยครับ เหมือนเวลาเราถ่ายหน้าจอแล้วเจอโฆษณารองเท้ารุ่น limited แทนที่เราจะปล่อยให้ ventral striatum โดนปั่นจนโดปามีนพุ่งปรี๊ดเราก็ใช้เสาหลักนี้ชำแหละมันออกมา มองไปที่วัสดุยางและผ้าที่ประกอบกัน มองเห็นการตลาดที่สร้างความขาดแคลนเทียมขึ้นมา พอเราปรับโครงสร้างการรับรู้แบบนี้ สมองเราก็ดับความเย้ายวนลงได้ ใช่ค่ะ เห็นภาพชัดเจนมาก ทีนี้พอเรามีทักษะในการลดมูลค่าสิ่งเร้าแล้ว เสาหลักถัดมาคือ อินทริเยสุสู่สังวุตัง หรือการสำรวมอินทรีย์
ซึ่งในรายงานเนี่ยใช้คำว่าการตั้งด่านตรวจจับข้อมูล มันทำงานต่อเนื่องกันยังไงครับ ถ้าเสาหลักแรกคือการจัดการกับของที่อยู่ตรงหน้า เสาหลักที่สองก็คือการปิดประตูไม่ให้ของพวกนั้นเข้ามาตั้งแต่แรกเลยค่ะ สุสังนุตังแปลว่าการปิดกั้นอย่างดี หรือในทางประสาทวิทยาเรียกว่า sensory gating ค่ะ นี่คือกระบวนการควบคุมจากบนลงล่าง หรือ top down regulation ขั้นสูงสุดเลยทีเดียว เดี๋ยวนะครับขอภาพชัดๆนิดหนึ่งสมมุติว่าผมนั่งทำงานอยู่ แล้วมือผมกำลังจะเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์มากดดูการแจ้งเตือนตามความเคยชินกระบวนการ top down regulation ที่ว่าเนี่ยมันทำงานแทรกแซงในเสี้ยววินาทีไหนครับมันเหมือนเบรก ABS ของรถยนต์เลยหรือเปล่า เปรียบเทียบเป็นเบรก ABS ได้เห็นภาพมากที่สุดเลยค่ะ อ่าฮะ กลไกมันเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาที่ตาเราเห็นแสงไฟวาบจากหน้าจอมือถือ สมองส่วนอารมณ์หรืออะมิกดาลาจะทำงานทันที มันจะสั่งการไปที่กล้ามเนื้อมือให้เอื้อมไปหยิบ แต่ในคนที่ฝึกการสำรวมอินทรีย์ สมองส่วนหน้าบริเวณที่เรียกว่า RIFG จะตื่นตัวขึ้นมาค่ะ สมองส่วน RIFG ใช่ค่ะ มันจะใช้เส้นทางลัดพิเศษที่เรียกว่า hyperdirect pathway ยิงสัญญาณตรงไปที่ก้านสมองเพื่อทำการวีโต้หรือเหยียบเบรกแรงกระตุ้นอัตโนมัตินั้นทันทีเลย ก่อนที่มือเราจะขยับไปโดนโทรศัพท์เสียอีกค่ะ ล้ำลึกมากครับ แปลว่าเราทุกคนมีสวิตช์เบรกฉุกเฉินระดับนี้อยู่ในหัว แค่เราไม่ค่อยได้ใช้งานมันจนมันขึ้นสนิม การนำมาประยุกต์ใช้ในยุคนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า digital restraint ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ อย่างการฝึกทำ dopamine fasting หรือการปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ไม่ใช่แค่วิธีการทางเทคนิคละ แต่ในระดับประสาทวิทยา มันคือการลดภาระของสมองส่วน RIFG ไม่ให้ต้องคอยเหยียบเบรก ABS วันละหลายร้อยครั้งจนเกิดภาวะเหนื่อยล้าทางสมอง เรากำลังปกป้องพื้นที่การรู้คิด หรือ cognitive bandwidth เอาไว้ใช้งานที่สำคัญกว่า เป็นการประยุกต์ใช้ที่ตรงจุดที่สุดเลยค่ะ จากเรื่องการจัดการกับสิ่งเร้าภายนอก และข้อมูลดิบ มันพาเรามาสู่เสาหลักที่ 3 ซึ่งเป็นเรื่องของกายภาพโดยตรงเลย คือโภชนัมหิจะมัตตัญยุง หรือการรู้ประมาณในอาหารทำไมเรื่องของการกินถึงถูกจัดระดับความสำคัญ ให้มาเป็นหนึ่งในเสาหลักของการสร้างภูเขาหินตันได้ครับ เพราะว่าระบบประสาทและระบบย่อยอาหารของเรา มันทำงานเป็นโครงข่ายเดียวกันที่เรียกว่า gut brain axis ค่ะ การรู้ประมาณในอาหารหรือ metabolic discipline ไม่ได้มีเป้าหมายแค่เรื่องของการคุมน้ำหนักนะคะ แต่รายงานวิจัยเจาะลึกไปถึงการควบคุมสิ่งที่เรียกว่าความผิดพลาดในการคาดการรางวัลหรือ reward prediction error ค่ะ รบกวนขยายความคำว่า reward prediction error อธิบายให้เด็ก 5 ขวบฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่ามันเกี่ยวอะไรกับการกินอาหาร ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพเวลาเราเดินผ่านร้านเบเกอรี่ที่หอมมากๆนะคะ สมองเราจะจินตนาการล่วงหน้าแล้วว่า ถ้าได้กินชิ้นนี้ต้องมีความสุขระดับ 10 แน่ๆ แล้วก็หลั่งโดพามีนออกมารอเลย ครับ แต่พอกินเข้าไปจริงๆ มันอาจจะอร่อยแค่ระดับ 7 ความต่างระหว่างความคาดหวังระดับ 10 กับความเป็นจริงระดับ 7 นี่แหละค่ะ คือ reward prediction error ซึ่งมันทำให้สมองเรารู้สึกว่าไม่พอ แล้วก็สั่งให้เรากินเพิ่มขึ้นอีกเพื่อไปให้ถึงระดับ 10 ค่ะ อ๋อ อาการหยุดกินไม่ได้มันมาจากตรงนี้นี่เอง ใช่ค่ะ แต่มีงานวิจัยที่สแกนสมองของผู้ที่ฝึกการมีสติในการกินนะคะ พบว่าสมองส่วนพูทาเมนซึ่งคอยคาดหวังรางวัลเนี่ยจะลดการทำงานลง ในขณะที่สมองส่วนอินซูลาที่ทำหน้าที่รับรู้ความรู้สึกจากอวัยวะภายใน จะทำงานชัดเจนขึ้นค่ะ ความหมายก็คือสมองเราจะเลิกจินตนาการล่วงหน้า แต่หันมารับรู้รสชาติของอาหารคำที่อยู่ตรงหน้า จริงๆ เท่านั้นใช่ไหมครับ แสดงว่าเรายังรับรู้ความอร่อยได้ปกติ แต่เราสกัดกั้นแรงขับแบบเสพติด หรืออาการอยากกินต่อแบบหยุดไม่อยู่ ออกไปได้อย่างเด็ดขาดเลย ใช่เลยค่ะ และถ้าเรามองในมุมของชีววิทยาเชิงลึก การที่เราเว้นระยะการกินอย่างการทำฟาสติ้งควบคู่ไปด้วย มันจะช่วยลดภาวะการอักเสบในระบบประสาท หรือ neuroinflammation และไปกระตุ้นกระบวนการออโตฟาจีด้วยค่ะ กระบวนการออโตฟาจีนี่คือยังไงนะครับ มันเปรียบเหมือนการที่เซลล์สมองกลืนกินของเสียและโปรตีนที่เสื่อมสภาพในตัวมันเองค่ะ เป็นการล้างทำความสะอาดระบบประสาทส่วนกลางทำให้สมองมีความใส คมกริบ และตอบสนองต่อการควบคุมได้ดีขึ้นมากค่ะ เป็นวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในหลักธรรมที่งดงามมากครับ ซึ่งถ้าเราปรับใช้ในยุคนี้
มันคือแนวคิดของ nutritional psychiatry หรือจิตเวชศาสตร์โภชนาการการเลือกสิ่งที่เราป้อนเข้าปากคือการกำหนดคุณภาพของสถาปัตยกรรมทางสมองเลยครับและถ้าขยายบริบทไปถึงยุคดิจิทัลเนี่ยมันก็คือการทำ information diet ด้วยการรู้ประมาณในการเสพข่าวสารเพื่อไม่ให้เซลล์สมองต้องอักเสบจากความเครียดที่มากเกินไปเชื่อมโยงได้เยี่ยมมากค่ะทีนี้เราเดินทางมาถึง2เสาหลักสุดท้ายที่มักจะถูกพูดถึงคู่กันเสมอเลยคือสัตทังอรัตถวีริยังหรือการมีศรัทธาและการปรารภความเพียรในมิติของประสาทวิทยา2สิ่งนี้เข้ามาทำหน้าที่อะไรในสมองเราครับมีแบบ pleasure driven คือทำเพราะอยากได้ความสุขเดี๋ยวนี้ซึ่งมันเป็นพลังงานที่ฉาบฉวยและหมดเร็วค่ะครับผมแต่ศรัทธาในที่นี้คือการมี core value หรือความเชื่อมั่นในเป้าหมายสูงสุดที่ทรงพลังงานพอส่วนวิริยะคือความทรหดอดทนหรือกริตที่จะเดินไปหาเป้าหมายนั้นค่ะแล้วการเปลี่ยนจากแรงจูงใจที่ตามใจตัวเองมาเป็นแรงจูงใจที่อิงกับเป้าหมายระยะยาวแบบนี้มันไปเปลี่ยนกลไกการจ่ายสารเคมีในสมองเรายังไงครับการทำงานของสมองจะเปลี่ยนศูนย์กลางการดึงพลังงานเลยค่ะแทนที่จะพึ่งพาระบบความสุขระยะสั้นสมองจะกระตุ้นโครงสร้างส่วน substantial nigra ซึ่งทำหน้าที่ในการรักษาระดับความพยายามเอาไว้อย่างต่อเนื่องยาวนานแม้จะไม่มีรางวัลมาล่อหน้าล่อตาเลยก็ตามค่ะและจุดที่น่าสนใจที่สุดในรายงานวิจัยก็คือการทำความเพียรอย่างมีศรัทธาเป็นตัวตั้งจะช่วยเพิ่มระดับสารสื่อประสาทที่เรียกว่ากาบาในสมองได้ค่ะเจ้าตัวกาบานี่ถ้าจำไม่ผิดมันคือสารสื่อประสาทฝั่งที่คอยยับยั้งความว้าวุ่นใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะกาบาเป็นเหมือนน้ำเย็นที่คอยชโลมสมองส่วนอะมิกตาลาที่เป็นศูนย์กลางความหวาดกลัวและวิตกกังวลให้สงบลงผลที่ตามมาคือเราจะมีพลังงานที่ตั้งมั่นสงบมั่นคงและสามารถเผชิญหน้ากับความยากลำบากได้โดยไม่รู้สึกถึงความเครียดที่บั่นทอนจิตใจค่ะเป็นการสับสวิตช์แหล่งพลังงานที่สมบูรณ์แบบมากครับถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพในชีวิตประจำวันศรัทธาก็คือการที่เราหาสมอเรือหรือจุดยืนในชีวิตให้เจอเมื่อเรารู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไรเราจะกล้าพาตัวเองออกจากคอมฟอร์ตโซนไปเผชิญความลำบากใช่ค่ะและวิริยะก็คือการทำสิ่งยากๆเหล่านั้นอย่างสม่ำเสมอเพื่อสร้างกล้ามเนื้อแห่งความอดทนหรือ will power muscle ให้หนาขึ้นนั่นเองและเมื่อเรานำเสาหลักทั้ง5ประการนี้มารวมกันการมองทะลุมายาคติการตั้งด่านตรวจจับข้อมูลวินัยทางเมตาบอลิซึมศรัทธาที่ตั้งมั่นและความทรหดอดทนโครงสร้างทั้งหมดนี้มันสร้างผลลัพธ์สุดท้ายให้สมองเราได้อย่างไรครับเมื่อทั้ง5เสาหลักทำงานประสานกันอย่างต่อเนื่องนะคะมันจะเหนี่ยวนำให้เกิดสภาวะที่รายงานวิจัยเรียกว่า absolute neural resilience หรือความยืดหยุ่นทางประสาทระดับสมบูรณ์ค่ะเครือข่ายประสาทในสมองส่วนหน้าจะมีความหนาตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญการเชื่อมต่อระหว่างสมองส่วนที่ใช้เหตุผลและสมองส่วนอารมณ์จะมีเสถียรภาพสุดๆค่ะซึ่งสถาปัตยกรรมทางสมองที่มีความแข็งแกร่งระดับนี้ล่ะค่ะคือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่าเสลังวะปัปพตังหรือภูเขาหินตันที่ไม่มีวันแตกราวค่ะ สรุปก็คือไม่ว่าลมพายุแห่งความขี้เกียจความเครียดความกดดันจากที่ทำงานหรือพายุแห่งโซเชียลมีเดียจะพัดกระหน่ำเข้ามาแรงแค่ไหนภูเขาหินตันที่ถูกหล่อหลอมขึ้นจากการฝึกฝนระบบประสาทอย่างมีวินัยนี้จะสามารถต้านทานได้ทั้งหมดเป็นสมการของผู้ชนะในโลกยุคดิจิทัลอย่างแท้จริงครับแต่ก่อนที่เราจะจบการวิเคราะห์ข้อมูลในวันนี้นะคะมีมุมมองหนึ่งที่ต่อยอดจากบทวิจัยและน่าเก็บไปตั้งคำถามกับตัวเองมากๆค่ะบางทีการพยายามวิ่งหนีสิ่งเร้าในโลกดิจิทัลอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืนที่สุดแต่คำถามที่แท้จริงคือเราได้ใช้เวลาในแต่ละวันอนุญาตให้ลมพายุเหล่านั้นเข้ามาสร้างรอยร้าวในภูเขาแห่งจิตใจของเราผ่านนิสัยเล็กๆน้อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือไม่น่าคิดมากครับหากภูเขาหินตันสร้างได้จากการฝึกฝนการปล่อยปละละเลยวินัยเพียงวันละนิดก็อาจทำให้น้ำซิมบ่อทรายและทำให้ภูเขาพังทลายลงได้เช่นกันค่ะเป็นการตั้งข้อสังเกตที่สะกิดใจมากครับต้นไม้ที่อ่อนแอย่อมโค่นล้มด้วยพายุแห่งความอยากแต่ภูเขาหินตันย่อมตั้งตระหง่านไม่หวั่นไหวความต่างไม่ได้อยู่ที่ว่าพายุพัดแรงแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่ารากฐานของเราถูกสร้างมาด้วยการตามใจหรือการฝึกฝนถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเจาะลึกแหล่งข้อมูลของเราอย่างเหนียวแน่นสวัสดีครับขอบคุณที่มาร่วมเจาะลึกและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะสวัสดีค่ะ